ความหักอายคงคิดคักก่อนอายสิเข้าพาควันผู้หญิงคนนั้นพ่อแม่เขารวยมหาศาลอายจึงปาน้องไปแต่งงานกับเขาเพราะเจ้าหวังเงินหักกันดีๆลักหนีไปเอาเมียจอยตัวให้คนคอยน้ำตาย้อยย้อนอายห่างเหินผู้หญิงคนนั้น